สวัสดีครับพวกช่องเออีกแล้วนะครับวันนี้นะครับพามาตรวจงานนะครับตรวจงานโครงหลังคานะครับว่าต้องตรวจตรงไหนบ้างนะครับคือหลักๆสำคัญเนี่ยมีอยู่ไม่กี่จุดครับตรวจอะไรบ้างตามผมมาเลยครับอันดับแรกนะครับเราก็ต้องตรวจก่อนเลยนะครับตรวจเพจหัวเสานะครับว่ารอยต่อปูนกับเพจหัวเสาเนี่ยเต็มดีหรือเปล่านะครับส่วนใหญ่ช่างเนี่ยบางคนเนี่ยซึ่งเขาทำแล้วเขามักจะเอาเหล็กเทปไปวางเฉยๆนะครับแล้วก็มีช่องว่างมีช่องว่างระหว่างหัวเสาที่เป็นปูนนะครับกับตัวเหล็กเทปซึ่งตรงนั้นจะต้องเติมปูนให้เต็มนะครับนี่กรณีนี้เติมเต็มแล้วนะครับเติมเต็มแล้วก็ผ่านครับตรงนี้จากนั้นนะครับเราก็มาตรวจนะครับตรวจตามรอยเชื่อมนะครับว่าเชื่อมเต็มดีไหมนะครับเชื่อมเต็มตำแหน่งไหมเราต้องไล่ตรวจหมดเลยนะครับรอยเชื่อมเนี่ยสำคัญมากเลยนะครับเหมือนกรณีนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็เชื่อมมาไม่เต็มนะครับรอยเชื่อมมาไม่เต็มแต่ว่าผมสามารถทำเองได้นะครับผมก็เลยเติมเองทำเองนะครับก็มาเติมให้มันเต็มนะครับจากนั้นนะครับอีกจุดหนึ่งที่สำคัญเลยนะครับก็คือรอยต่อของเหล็กนะครับถ้าเราจะไม่ทาสีทั้งเส้นนะครับหรือจะทาสีทั้งเส้นเลยก็ได้นะครับถ้าไม่ทาสีทั้งเส้นก็ต้องมาดูรอยเชื่อมนะครับว่าเขาทาสีเก็บไหมปกติแล้วเป็นสนิมมันจะเป็นสนิมที่ตรงนี้แหละครับหรือให้ทาทั้งเส้นเลยก็ได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ดุลพินิจเรานะครับคือไม่ทาทั้งเส้นก็ได้นะครับเนื่องจากอะไรเนื่องจากว่าเดี๋ยวเราเอาฝ้าปิดมันก็ไม่เห็นแล้วนะครับและเหล็กนี้เป็นเหล็กกาบาไนท์นะครับเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ต้องทาเฉพาะตรงรอยเชื่อมอย่างเดียวนะครับเนี่ยรอยเชื่อมเนี่ยนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าให้ช่างเขาเหมางานนะครับเราต้องดูเหล็กด้วยนะครับว่าเหล็กได้ตามสเปคที่เขาลงไว้หรือเปล่านะครับเช่นเหล็กบางทีบอกว่าเหล็ก2มิลอย่างเงี้ยนะครับแต่ซื้อเหล็กมาจริงซื้อมา 1.3 1.5 อะไรเงี้ยนะครับมันก็ไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่นะครับคือถ้าเป็นไปได้เนี่ยถ้าเรามีเวอร์เนียร์นะครับสามารถวัดได้เลยนะครับหรือถ้าไม่มีเวอร์เนียร์จริงๆก็กะดูเอานะครับคืออย่างนี้ครับถ้าเหล็กหนาเนี่ยเหล็ก2มิลนะครับเวลาจับเนี่ยมันจะไม่บิดไปตามมือเลยนะครับแข็งป๊กแต่ถ้าเหล็กบางนะครับขยำแล้วมันจะไปตามมือตรงนี้ก็สังเกตเป็นที่สังเกตง่ายๆเลยนะครับ1 จุดตรงนี้สำคัญครับเพราะว่าการลักไก่ของช่างเนี่ยส่วนมากเขาจะลักไก่กันตรงนี้ก็คือลดสเปคเหล็กนะครับโดยที่ไม่ได้บอกเจ้าของซึ่งเราก็ต้องคอยเฝ้านะครับแต่งานนี้เนี่ยของผมเนี่ยผมวิ่งของเองก็เลยโอเคครับวิ่งของเองเขาคิดแต่ค่าแรงนะครับฉนวนราคาค่าแรงนี่อยู่ประมาณละตารางเมตรแล้วรู้สึกจะ600 กว่าบาทนะครับค่าแรงค่ามุงหลังคานะครับแต่ว่าของผมเนี่ยเหมาทั้งงานเหมาตั้งแต่โครงสร้างยันถึงหลังคาเลยนะครับส่วนตัวรายละเอียดเนี่ยของแบบเนี่ยนะครับความสูงของดั้งอะไรพวกนี้นะครับไอ้ตรงนี้ก็อยู่ที่สถาปนิกออกแบบมานะครับว่าออกแบบมาขนาดเท่าไหร่นะครับก็คือเราความกว้างของบ้านนะครับความกว้างของหน้าบ้านเราเนี่ยไปให้เขาออกแบบให้นะครับว่าเราต้องการความกว้างเท่านี้ยาวเท่านี้นะครับทำลักษณะยังไงนะครับกรณีนี้ผมบอกว่าต้องการลักษณะที่เป็นชั้นลอยด้วยนะครับก็เลยออกมาเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับนี่นะครับโดยที่ใช้เหล็กอกไก่ค่อนข้างใหญ่นิดนึงตัวนี้รู้สึกจะเป็นเหล็ก5 นิ้วมั้งครับหนาสุดเลยครับตัวหนาสุดเลยจำไม่ได้ว่า2.3 หรือเท่าไหร่นี่แหละครับลงมาถึงเป็นตัวนี้ด้วยนะครับนี่ครับรายละเอียดส่วนรายละเอียดของความห่างของแปรของอะไรพวกนี้ถ้าเป็นกระเบื้องก็ห่างกระเบื้องรอนคู่120มันรอนคู่มันจะมี120 150นะครับ
ถ้า120นี่ก็ห่างเม็ดหนึ่งนะนี่นะครับนะตรงนี้เห็นชัดนี่นะครับระยะของตัวนี้2ตัวนี้นะครับห่างเมตรหนึ่งนะครับนะระยะของจันทันเนี่ยก็ประมาณ2 เมตรหรือ1.50 เมตรนะครับแล้วแต่เรานะครับนะตรงนี้นะครับหรือตามสถาปนิกเขาออกแบบมาเลยนะครับนะว่าเท่าไหร่นะครับขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับถ้ามีปัญหาอะไรก็ถามไม่ได้เลยนะครับขอบคุณครับ